ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เวลาเช้าๆนะครับฝนก็ตกเหมือนเดิมนะครับผมในท้องฟ้าปิดนะครับวันนี้ก็อ่าทำอะไรก็ยังไม่ได้นะครับผมวันนี้ก็จะพามาดูมุมหนึ่งของในบ้านนะครับผมนี่แหละครับผมบรรยากาศยามเช้าของต่างจังหวัดนะครับฝนตกทุกเช้านะครับพอสายๆก็เริ่มมีแดดเหมือนแดดออกนะครับร้อนอบอ้าวนะครับผมครับเจอกันคลิปหน้านะครับก็ขอสวัสดีครับ